ตรงๆเลยเพื่อนๆสำหรับกูเนี่ยที่แบบทำใจแบบนานมากเลยด้วยกะเพรากะเพราอ๋อมึงไม่รู้ไงนั่นน่ะกะเพราก็กูมารู้มึงมาบอกตอนหลังไอ้เหี้ยกูนั่งดูบอลมึงบอกยังไม่ปัญหากูอ่ะใช่ไม่ต้องขยี้พี่ใหญ่รู้วันนี้เห็นแตงโมแล้วรู้สึกเฮ้ยไอ้เหี้ยตอนแรกอ่ะกูเห็นแตงโมไม่ได้เลยใหญ่จริงมากเลยรู้สึกอร่อยฝั่งหัวหน้ามีไหมถ้าเกิดเจ็บตัวผมก็คือเอาเหล็กร้อนแล้วจี้กับกาวและโง่สุดอ่ะโง่สุดอ่ะกาวแปะเสื้ออันนี้คือแบบเขาเลยนะไอ้ดิวมึงยัดกันไอ้ดิวยัดโอ้ยพอแปะเพิ่มควันเลยมันดึงหนักออกมาด้วยอันนี้คือโง่กูเล่นกาวพวกมึงไม่โง่